องคำจะเป็นอย่างไรนะครับเมื่ออัตราดอกเบี้ยของเฟดในอนาคตเนี่ยมีแนวโน้มจะปรับตัวสูงขึ้นอีกถึง2สเต็ปด้วยกันนะครับและในอนาคตที่กำลังจะถึงเนี่ยจะเจอความท้าทายที่มากกว่านี้โดยมีอินดิเคเตอร์ตัวหนึ่งบอกว่าวิกฤตทางการเงินเนี่ยมีโอกาสเกิดขึ้นในอนาคตเช่นกันครับเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรนะครับและทองคำเองเนี่ยจะขึ้นหรือลงในอนาคตเดี๋ยวเราไปคุยได้ในรายการครับ